เมื่อเกือบ20 ปีมาแล้วนะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปมากแค่ไหนคือเรื่องความว่าเรื่องคือผมเรียนทาง Textile เพราะฉะนั้นเนี่ยงานทั้งหมดเกือบทุกชิ้นก็จนมาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นงานที่เป็นงาน Textile ทั้งหมดเลยแต่ว่ารูปแบบแล้วก็มุมมองและเนื้อหามันก็ได้เปลี่ยนไปตามกาลเวลาด้วยครับ So today what Mr. Jakkai will show is his work spanning over 20 years, and because of his background and his training in textile, you see his evolution and how the work has changed through different perspective and different contexts. เพราะฉะนั้นตอนผมเริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนกับอาจจะเหมือนกับศิลปินอีกหลายท่านก็คือว่าจะทำงานที่เป็นรูปแบบนามธรรมแล้วก็สิ่งที่สนใจก็เป็นสิ่งที่มาจากที่เราได้เห็นได้สังเกตการจากรอบๆตัวนะในเรื่องของพื้นผิวเรื่องของแสงสีเรื่องของธรรมชาติอะไรต่างๆ So at the beginning, his work, like other artists, he was focusing on abstract and then using texture and colors and any natural observation around him. ทีนี้เมื่อประมาณ20 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีใครทำงานฝ่ายหน้าที่เกี่ยวกับ textile แบบรูปแบบของตะวันตกเท่าไหร่นะก็ค่อนข้างจะรู้สึกว่ามันแตกแยกนิดนึงก็เลยจะไปมาระหว่างทำงานผ้ากับทำงาน painting ในขณะเดียวกันตอนนั้นเนี่ยก็มีความรู้สึกว่างาน painting เนี่ยผมมีเรื่องราวที่อยากจะบอกเล่ามากกว่าในขณะที่ตอนนั้นยังไม่สามารถที่จะค้นหาวิธีที่จะสามารถบอกเล่าความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ผ่านงานที่เป็นผ้าครับ So 20 years ago, there are not that many people who is working using textile, and so he's splitting the work between the textile work and painting, but he felt like somehow the textile work doesn't convey the same message as the painting work that he has done. เพราะฉะนั้นงานช่วงนี้ก็จะเห็นว่ามันจะถึงแม้ว่าจะเป็นงาน painting แต่ว่าก็จะมีการนำวัสดุที่เป็นผ้าที่เป็นการปักเข้ามาผสมผสานด้วยนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันแม้แต่ว่ามันจะเป็นงาน painting เนี่ยแต่ว่ามันก็จะมีรูปแบบหรือ pattern หรือ motif ที่ให้นึกถึงงานผ้างาน textile. So as you can see, even though this is a painting, he has incorporated textile elements like embroidery or the way the patterns are laid out that was inspired from the textile world. ทีนี้รู้ความที่ว่าผมไปเรียนหนังสือต่างประเทศมาอยู่แล้วก็อยู่ต่างประเทศมาประมาณ10 ปีพอกลับมาเมืองไทยเนี่ยเราก็เริ่มสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงเห็นสภาพสังคมต่างๆนานาเราก็เลยเริ่มสนใจที่จะอาจจะวิพากษ์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคมศาสนาอะไรต่างๆในช่วงแรกๆ So after I've been living abroad for 10 years, when he returned to Thailand, he started to observe the change and the difference in the surroundings in terms and start to critique or comments on those issues like cultural, social, and whatnot. งานช่วงนี้ก็จะเห็นว่าเริ่มมีการผสมผสานงานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นงานเท็กซ์ไทล์แล้วจะมีการปักเย็บมากขึ้นผมสามารถที่จะนำให้รูปฟิกเกอร์ต่างๆตัวการ์ตูนอะไรต่างๆเหล่านี้ที่เราอยากจะบอกเล่าเรื่องราวเนี่ยเข้ามาอยู่บนงานเท็กซ์ไทล์ได้โดยที่ว่าจะ
ลดงานที่เป็นเพนติ้งลงนะด้วยการปักด้วยการทำแพทช์เวิร์กต่างๆครับ So as you can see, these works, you see that it becomes more of a textile work rather than painting by incorporating things like hand stitching and patchwork. ทีนี้พอประมาณเมื่อปี 2008 ก็ช่วงนั้นเนี่ยจะเริ่มสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของศาสนาที่นี่เพราะว่าด้วยความที่ไปอยู่ต่างประเทศมานานแล้วก็ไม่ได้มีความเข้าใจอะไรเท่าไหร่นะตอนนั้นก็เริ่มมองในสิ่งที่มันไม่ดีเกี่ยวกับศาสนาพุทธบ้านเราอะนะคือดูจากหนังสือพิมพ์ในเรื่องไม่ดีมันก็จะอยู่บนหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ตลอดเวลา So after being absent from Thailand for a while, then he started looking at Buddhism in Thailand and started incorporating it into his work with subject, that can be seen through front page news. คือเรื่องดีๆก็ไม่ต้องพูดถึงจะพูดแต่เรื่องที่มันไม่ดีนะงานชิ้นนี้เนี่ยถือว่าเป็นงานเริ่มเป็นงาน installation ครั้งแรกเลยที่เริ่มทำนะครับชื่อ Lucky Wear อันนี้ก็จะเป็นงานที่ประชดประชันถึงให้วัฒนธรรมการถวายสังฆทาน So this is one of his first, installation pieces. It's called Lucky Wear. It's, giving comments or critique on the practice of offering things to the monk. คืออันนี้เรากำลังพูดถึงในแง่ของศาสนาที่มันกลายเป็นงานแบบเป็นเชิงพาณิชย์การค้าขายอะไรอย่างเงี้ยนะ So this work talks about, how religions has turned into commercial through, buying goods and buying offerings. เรียกปกติงานนี้ก็เลยคอมไบน์ภาพเขียนแอนทิคของเขมรนะซึ่งเป็นงานก็พูดถึงเรื่องในส่วนหนึ่งของประชาชนแล้วก็ในขณะเดียวกันเราก็ลิงก์งานเก่าเนี้ยกับสังฆทานทั้งหลายโดยที่ว่าเราก็เปลี่ยนข้าวของในถังนั้นออกมาเป็นสิ่งที่ต้องห้ามต่างๆก็เช่นตัวลอตเตอรี่ไวท์เทนนิ่งเหล้าอะไรอย่างเงี้ยโดยทุกอย่างก็อยู่ในสีที่เป็นสีส้มสีเหลืองน้ำตีต่างๆทั่วไป So as you can see in the background, it was based on the traditional Cambodian painting of the life of the Buddha, and in front, the object in front is actually the typical bucket that you would offer to the monk, but instead he replaced those objects with things that shouldn't be there. For example, alcohol, whiskey, or lottery, whitening cream. แล้วจริงๆแล้วที่มีไม้ติดอยู่ตรงนั้นใครจากประสบการณ์จริงๆคือเคยไปทำบุญแล้วก็ว่าท่านก็ไปถวายสังฆทานเนี่ยท่านได้ถือไม้ติดอยู่ตรงนี้ที่ท่านไม่ได้รู้ตัวไงว่ามันมี So you also noticed the mosquito bat there, and it was from his personal experience that he went to the temple and he saw a monk actually use it to kill the mosquito. แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มรู้สึกว่าเราสามารถที่จะวาดรูปแต่ว่าวาดด้วยการปักด้วยการ stitching ด้วยการembroidery ได้ถึงแม้ว่าจะใช้เวลานานกับการวาดรูปสเก็ตอะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าช่วงนั้นในงานโฟกัสก็จะอยู่ในการเล่าเรื่องโดยผ่านรอยเย็บอะไรพวกนี้ครับ So then he thought that you can also tell story through drawing, but instead of using traditional material to draw, instead he would embroider it directly onto fabric. คือในแนวทางของผมเนี่ยคือพยายาม
ที่คิดเสมอว่าด้วยเทคนิคที่มันง่ายๆแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ที่มันง่ายคือมีเพียงแค่เราสามารถที่จะทำอะไรพุชมันไปได้ไกลแค่ไหน So his way of working is, to push simple technique and simple materials and see how far it can go to help narrate the story. เพราะฉะนั้นหนึ่งในความท้าทายก็คือว่าพยายามจะทำงานที่เป็นค่อนข้างจะสเกลใหญ่นะฮะอันนี้อย่างชิ้นนี้หรือชิ้นต่อมานี่มันก็จะประมาณ2 เมตรคูณ3 เมตรนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการให้โจทย์ตัวเองเป็นการท้าทายตัวเองเหมือนกันว่าไอ้เทคนิคเล็กๆเนี่ยผมส่วนใหญ่เราก็จะเห็นเป็นภาพปัดขนาดเล็กต่างๆนะเราสามารถที่จะทำให้มันใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งดี One of his personal challenge is to create the work that is typically you don't see with these detailed technique like embroidery. For example, the previous page, you see that the work was about 2 by 3 meter, which is quite big compared to the technique that he used. ทีนี้พอหลังจากที่ยิ่งอยู่เมืองไทยไปนานๆแล้วก็ยิ่งมีความรู้สึกว่าขอให้ที่ว่าคนส่วนใหญ่จริงๆแล้วได้รวมทั้งเราด้วยเนี่ยก็ที่บอกว่าจริงๆก็เพราะว่านับถือศาสนาพุทธเลยต่างแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ยังค่อนข้างจะมีความงมงายอยู่คือเรายังเป็นแอนิมิสต์คือหมายถึงว่ายังไหว้แบบอะไรวิญญาณมันพูดถึงอะไรกันนี้กันอยู่นะก็เลยเริ่มสนใจเกี่ยวกับวัสดุทางศาสนาเช่นพระเครื่องอะไร So after living in Thailand for a while, even though we as a society call ourselves Buddhism, a lot of Thai people are still believe in ghosts like animism. So he looked at objects like amulet and incorporated into the work. งานที่นี้ก็มาจากรูปแบบของพยัญชนะถอดแล้วก็ซึ่งจะเห็นว่าถ้าเกิดไปเดินบ่อยๆเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบตลอดเวลาคือจะมีดีไซน์ขึ้นมาตลอดเวลาอันนี้ก็จะเป็นการล้อเลียนว่าช่วงของ Spring Summer 2017 So this work is sort of a parody of a yantra cloth, which is a cloth that people use for evil protection. And he said, this is like a spring summer collection for that kind of yantra cloth. Because it changes every 5 months. Some month comes up with a new design. แล้วก็ช่วงนั้นก็เลยเป็นช่วงแรกๆที่เริ่มทำงานจาก2 มิติที่มันเป็นงาน3 มิตินะอันนี้ก็จะมาจากพวกหมาแมวจรจัดที่อยู่บนท้องถนนทั่วไป So it was also, his very first time where he moved from 2-dimensional to 3-dimensional work, and this work is inspired by stray cats and dogs that you see on the street. ทีนี้พอมาถึงปี2010เนี่ยก็เลยค่อนข้างจะเน้นไปในเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ให้ด้านธุรกิจของธุรกิจเกี่ยวกับวัดเนี่ยเพราะว่าจะมีการวัดจะมีการแบบว่าให้ไปทำบุญแก้กรรมอะไรต่างๆนานาเนี่ยงาน2 ชิ้นต่อไปนี่ก็จะมาจากผ้ายันเหมือนกันเราคือใช้ผ้ายันที่เขามีขายอยู่ตามท้องตลาดแล้วก็ผสมผสานกับสินค้าแฟชั่นที่ซื้อตามที่ติดเสื้อติดอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็มีเหมือนกันคือทุกอย่างมีอายุการใช้งานของมันหมดซีซั่นมันก็หมดไปเหมือนกัน
So this work he investigates the relationship between religion and commerce, and he uses yanda cloth that you can buy everywhere, and then put them together to create the work. แล้วก็จะมีที่มันเป็นพวกเป็นคิตตี้อะไรพวกนี้แค่เรื่องต่างๆที่เขาใช้ติดขายตามเครื่องส่งเสื้อผ้าแฟชั่น Also commercial design like Hello Kitty pieces where you can buy at any fashion like garment district and incorporate it. ทีนี้ก็พีก็เลยยังช่วงนั้นก็ประมาณปี 2008 นะฮะอันนี้ก็2010แล้วอันนี้ก็จะเป็นงานที่ค่อนข้างยังพูดถึงเนี่ยว่าแบบบางทีเราจะมองว่าใครๆจะมาอ้างว่านี่เป็นคนทำบ้านทำโมต่างๆนานาแต่จริงๆแล้วเนี่ยเอาเข้าจริงแล้วเราลึกซึ้งถึงตรงนี้มากน้อยแค่ไหนหรือเรายึดติดกับวัตถุเพียงเท่านั้นนะฮะโดยที่ไม่ได้ไปคำนึงถึงหลักคำสอนของพุทธศาสนานะครับ So this work is an observation on how a lot of people say that they're good persons or they follow their karma, but do they actually do that, or they just appear to be that way without practicing to the core of the teaching of the Buddha. บางทีเราโมเดลมุ่งเน้นไปที่ตัววัตถุมากกว่าที่จะนึกถึงตัว principle ของคำสอน Because sometimes people only focus on the objects rather than the principle or the teaching. ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราเห็นทั่วไปก็คือการที่เราเนี่ยอย่างภาษาองค์สารเจ้าที่เลยเราบางทีเรามักจะนำสิ่งเหล่านี้รวมเป็นภาพรวมของศาสนาทั้งหมด So this is, as you can see, the spirit's house or the shrine, and sometimes the people incorporated and called it, religion as well. งานชิ้นนี้คำว่าแคชแครีจะเป็นงานที่พูดถึงพิธีกรรมการแก้กรรมคนที่เคยทำแท้งอะไรนะครับเรื่องในสารเนี้ยก็จะมีตัวเด็กตาทองเลยนะ So this work was giving critique to the ritual of changing, the karma or fixing the bad thing that you have done in the past. And in this work, especially talks about women who have had an abortion before, and so as you can see, there's a little baby dolls that was in the shrine as well. จะได้งานอันเดียวกันอันนี้ไปแสดงที่ International Museum ที่ซานฟรานซิสโกก็เรื่องนั้นก็จะเป็นการที่ว่าเรานำสิ่งวัตถุบางอย่างเนี่ยที่มันเคยมาอยู่ในคอนเท็กซ์อย่างนึงแล้วเอาไปใส่ So this work was exhibited at Asian Art Museum in San Francisco, and so he replaced the context of the work where it was typically seen in its own environment, and now it's in the museum environment. เพราะว่าของจริงๆแล้วอ็อบเจกต์แต่ละอย่างที่เราเห็นในมิวเซียมเนี่ยเมื่อก่อนมันก็จะมีฟังก์ชันของมันอยู่แต่พอมันเข้าไปในมิวเซียมแล้วมันก็กลายเป็นอ็อบเจกต์ Because when you display objects in museum, the object that used to have certain function before, it acquired a new function, or it was just perceived as something else, and so this is the same way. ทีนี้ผมก็เริ่มสนใจเกี่ยวกับธุรกิจเนี่ยของ
ไปเดินแบบท่าพระจันทร์เนี่ยเราก็จะเห็นข้าวของต่างๆที่ขายในเรื่องราวของต่างๆต่างๆนะเริ่มคิดที่จะเอาวัสดุเหล่านั้นเนี่ยมาใช้ผสมผสานในการทำงาน So as he get more interested in the commercial size of this, he went to Thapajan where they sell trinkets and amulets and incorporated those into his work. อย่างงานชิ้นนี้ก็เป็นงานที่ใช้พระพิมพ์สมเด็จนะแต่ว่าเป็นพระพิมพ์สมเด็จที่ยังไม่ได้ผลิตเลยแล้วก็ไม่มีราคาเลยคือวงละบาทเราก็เอามาทำสร้างงานขึ้นมาใหม่ก็คือนำมาทำโคเชต์แล้วก็คล้ายๆกับว่ามาเพิ่ม value ให้กับงานคือเพราะว่า Okay, so this work he uses the image of the Buddha, the small one that was made of compressed sort of powder or clay that hasn't been through the ritual, the religious ritual yet. And so in order to create values, he would crochet around this object. เพราะคนพระสมเด็จก็อย่างที่รู้กันคือจะมีมูลค่าพระสมเด็จรุ่นนั้นรุ่นนี้รุ่นของแท้ที่เราก็เลือกเอารุ่นที่ไม่มีมูลค่าเลยมาสร้างมูลค่าและสร้างวัตถุประสงค์ใหม่ก็จะกลายเป็นการวัตถุประสงค์ที่มัน As you know, these amulet or these typically it's quite expensive because people believe that it has protecting power, but in this case he view it and try to recreate values for these set of objects that people doesn't have value associated with it yet because it hasn't been through the ritual, the religious ritual yet. จริงๆแล้วมีงานในซีรีส์นี้ชิ้นหนึ่งซึ่งงานชิ้นนั้นใช้ปลาที่มีมูลค่าขึ้นมานิดหนึ่งประมาณ20-30แล้วมีพระหลวงพ่อครูอยู่เยอะเหมือนกันแต่ว่าตอนนั้นท่านเองมีชีวิตอยู่แล้วงานชิ้นนี้ก็อยู่ในก็เล็กไปในโรงแรมแห่งหนึ่งปรากฏว่ามีคนที่เขาดูมาเป็นเนี่ยมาถึงใครไม่ทราบอ่ะแต่ว่างานเนี้ยก็เลยถูกโจรกรรมคือถูกตัดแล้วก็ดูได้แล้วก็ก็ดีไป Interesting. So one of his work he used quite a famous image or the famous edition of this image of the Buddha, and so the work was bought and installed in the hotel, and someone who knew this, that it was that it used this important edition of the Buddha, cut out the piece from the crochet and just take that thing for personal use or personal protection, I guess. นี่ก็เป็นโทรศัพท์ของงานก็จะเป็นภาพที่เมื่อกี้เห็นรูปที่ทหารมีซื้อภาพนี้อันนี้ก็จะเห็นอยู่ได้ทั่วไปถ้ามันเป็นเดินหาภาพอาจารย์คือทหารเกณฑ์ส่วนใหญ่เนี่ยพอจะต้องไปประจำการก็ต้องหาเรื่องราวของเราก็เลยนึกถึงว่าเขาคงจะคือเพราะในสมัยก่อนเนี่ยผ้ายันหรือตะปูหรือเรื่องต่างก็เป็นสิ่งที่ใช้ในการปกป้องใช่ไหมฮะนักรบทั้งหลายเวลาออกศึกแล้วก็เลยทำชุดมาใหม่เป็นเวอร์ชันใหม่ So as you can see from the previous picture, if you go to Thapajan, you see soldier, shopping for amulet for protection before they get sent to be stationed somewhere. And so this
he took inspiration from that and produced this work, a new sort of version of protection for the soldier. อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผ้ายันของแท้ที่เราตามเขาก็จริงๆแล้วหลายซีซั่นไปแล้วหลังเขาเปลี่ยนไปแล้วว่าให้มันถึงรู้ว่าคือคนที่ออกแบบก็คือพระก็ดูทีนี้ So this is an example of the real protective cloth that you can get, out in the market, and these are usually designed by monks. ก็เลยผมเลยมีความรู้สึกว่าเราก็ออกแบบผ้าใหญ่ของเราเองขึ้นมาเพราะจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วคนเรามันก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายอาจจะต้องการสถานภาพทางสังคมต้องการสุขภาพที่ดีร่ำรวยมีความรักอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยทำเรื่องขึ้นมาเป็นเวอร์ชันของSo he decided his own version of this, protective cloth to sort of represent the values or what he hoped to get. In this case, is about fashion. So in this one, for example, you're hoping to get a higher social status. This one is about love. อันนี้ก็ตัวอย่างของที่เห็นตามหนังสือนั่นแหละก็นี่คือ offering ที่คนขอในบนบานแล้วก็อาจจะสิ่งนั้นเป็นจริงก็เลยเอาไปแก้บนBecause these are quite a common scene that can be seen around. So when people wanted to get something, they go to the shrine and they ask for it. And if the wish comes true, then they would take, for example, in this case, the zebra statue, and then offer it and leave it there by the shrine. So this is his own version of the animal offering where he combines all types of animal in one. ส่วนชิ้นนี้เนี่ยอันนี้เป็นการพูดถึงว่าจะสังเกตเห็นตัววัสดุที่ใช้ทำสารเนี่ยก็คือกระเป๋าประตูน้ำกระเป๋าอะไรทั่วไปเนี่ยอันนี้คือพยายามที่จะบอกว่าคือคนต่างจังหวัดที่ต้องมาค้าแรงงานในเมืองส่วนใหญ่ก็จะต้องทิ้งทุกอย่างทิ้งบ้านทิ้งที่ทำที่นาทิ้งอะไรต่างๆแล้วก็ของที่มีอยู่ในบ้านเนี่ยใส่ในกระเป๋าในใบเนี้ยมาส่วนใหญ่เวลาเขามาพร้อมความเชื่อแล้วก็ศาสนาเท่านั้นเพื่อที่จะเป็นตัวทำให้เขายังมีความหวังมีความเป็นอยู่ได้ This one is the shrine, but what's interesting is the materials that is used to make the shrine is from this multicolor plastic tote bag that you can see people in the rural area when they move to the city hoping for a better life, they probably don't have that many objects or belongings that they bring with them. But if they do, they would bring it typically in these kind of multicolor plastic bag, and so he uses the bag to cover the shrine to represent the hope and also the beliefs that these people from outside the city bring with them to the city. ก็เป็นในเรื่องของวัตถุต่างๆวัตถุนำมาเป็นสร้างเป็นงาน installation ที่ถูกหักขึ้นมาด้วยโรเชแล้วก็จุ่มลงไปในแว็กซ์ในขี้ผึ้ง So this is an installation work that he crocheted around it and dipped in wax. อ
ช่วงนั้นเนี่ยประมาณปี 2011 ก็จะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจอะไรเลยเกี่ยวกับเรื่องการเมืองหรืออะไรอย่างเงี้ยนะตอนนั้นมันก็มีปัญหาอะไรเยอะแยะเข้ามาเราก็ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ก็เลยเริ่มทำงานที่เกี่ยวกับการเมือง So in 2011, for someone who weren't really interested in politics, but the news at that time, it's all about politics. So then he started working on politics. เราก็รู้สึกอินกับมันมากจนเกินไปแล้วก็ดีนะอะไรที่เราชอบแล้วเราไม่ชอบเราเปลี่ยนอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยจะพยายามหาวิธีที่จะทำยังไงให้เราบทกับให้อารมณ์แบบนี้ก็เลยเปิดดูหน้าหนังสือเนี่ยประมาณใช้1 ปีตลอดระยะเวลาก็นั่งปัดหน้าคนหน้าหนักการเมืองต่างเท่าที่ละเอียดและชอบที่เรามีความรู้สึกว่าเมื่อทำไปแล้วเนี่ยอารมณ์จะหายไปอารมณ์เพราะว่าเหมือนกับวิธีการปักการเนี่ยมันเป็นการทำสมาธิ So he felt really invested, in the politics and was really thinking about how to cope and how to deal with this feeling of really liking someone and not really liking some politician. And so he decided to take image of politicians from the newspaper and start embroidering it onto fabric. And as he was working on the embroidery, by concentrating on the work, the feeling of investing in the politics is sort of slowly goes away as he was concentrating on the embroidery. จริงนี้ก็ทำขึ้นตอนที่มีช่วงเลือกตั้งนะครับก่อนเลือกตั้งก็จะมีแต่ละคนแต่ละพรรคก็จะมีการหาเสียงด้วยเรื่องต่างๆสมัยนั้นก็เป็นเรื่องของค่าก็เลยคือในการหาเสียงก็คือโม้พูดอะไรไปเรื่อยแต่คือจะให้จริงหรือเปล่าไม่ทราบทีนี้ก็เลยไปลอกไอ้คำเสียงต่างๆคำโฆษณาต่างๆมาก็มาใช้กระสอบข้าวจริงๆเนี่ยแหละแต่ว่าตัดออกมาเป็นกระเป๋าประตูน้ำเนี่ยแล้วก็เอาสโลแกนSo this work was done during the election campaign, and as you may know, during the election time, a lot of politicians would promise people to bring them something or to bring in change, and he would take those words, the promise of those politicians, and put in the words onto the tote bag in the same style that you have seen before, but in this case, use the material that was used to make the rice bag. ตั้งแต่ปี 2011 มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็รู้สึกเปลี่ยนรัฐบาลตั้งเยอะแยะนะแต่ก็มีความรู้สึกว่ามันก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็เลยรู้สึกว่าจะขอสาบส่งกับเรื่องของการเมืองสักทีไม่สนใจเอายังไงดีทีนี้เราจะทำยังไงดีเพราะเราเห็นว่าก็ไม่เห็นมีใครที่จะลงโทษคนเหล่านี้ได้เลยก็เลยไปวัดไผ่ลงบัวคือไปดูถ้ารู้ว่าที่วัดไผ่ลงบัวจะเป็นที่จะบอกว่าทำเลยยังไงแล้วจะต้องได้รับผลยังไงในนรกอะไรSo the last 5 years we have changed lots of government and lots of people came into power, but not much has changed. And so he thought, let's forget about politics. So he went to Wat Pai Rong War, where they have different statues that tells you if you have made sin in a certain way, what would happen to you. ก็เลยมีความรู้สึกว่าดังนั้นเราก็จะต้องเป็นผู้สำเร็จโทษคนพวกนี้ก็เลยเริ่มทำงานเป็นงาน tapestry ชิ้นใหญ่เหมือนกันนะก็เป็นปักมือหมดเลยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับงานการเมืองพวกนี้ในนรก
So he thought maybe he should judge and punish these bad politicians himself, and so he started working on these tapestry that would tell a story about what would happen when these bad politicians end their lives and go to hell. แล้วก็เลยจับคนเหล่านี้มาให้เป็นเปรตทีนี้ installation อันนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเกือบจะมันจะลอยอยู่นิดนึงแล้วก็อันนี้ก็เป็นชุดแบบเวลาเขาเข้าสภาเขาแต่งตัวชุดนี้ใช่ไหมภาพที่ปักบนเสื้อแต่ละตัวก็เลยเป็นหน้าของนักการเมืองทั้งหลาย So this work is an installation work where the white uniform is typically what politicians would wear when they go to the meeting, and the portrait behind these uniforms are the face of those politicians. เพราะฉะนั้นคนดูเนี่ยก็สามารถที่จะเดินผ่านแล้วก็เดินสูงสิงเหมือนกันในงานสังคมเดียวกันเลยก็มีได้ So the audience can sort of walk around and walk through the space and sort of interact with these so-called politician ghosts. ทีนี้หลังจากนั้นก็เลยคิดว่าจบในส่วนของการเมืองก็คือส่งลงมาด้วยก็เลยคิดว่าทีนี้ก็เลยสนใจเกี่ยวกับเรื่องว่าคำพูดที่ว่าตายไปก็เอาเลยไปก็เลยกลับมาดูในเรื่องของความตายเนี่ยแล้วก็ชีวิตหลังจากนั้นก็ไปดูพวกหนังสืองานสด So after he sent all those politicians to hell, he was interested in the saying that said, you cannot take anything with you when you die. So he started investigating memorial books that was published during cremation. In Thai tradition, when you die, you go to the cremation and you're given a memorial book that compiles the life of the deceased, which tells you about the person's social status, their life, in general. ทีนี้งานส่วนใหญ่ในงานศพเนี่ยก็จะมีแบบภาพที่เขาใช้เป็นภาพโปรก็จะเป็นภาพที่เป็นยศเพราะว่าเหมือนกับว่าในงานศพเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงสถานภาพในสังคมของคนนั้นแล้วก็ความสำเร็จของคนนั้นๆอย่างนี้นะครับ And typically these memorial books, you would see the deceased as the front covers wear a proper full uniform that would signify that person's social status and class when they were alive. ก็เลยคิดว่าจะทำรูปหนังสืองานศพขึ้นมาเหมือนกันพร้อมกับยศถาบรรดาศักดิ์ในต่างๆแต่ว่าคือทำขึ้นมาใหม่ขึ้นมาเองแล้วก็งานชิ้นนี้ก็เลยเป็นงานที่ค่อนข้างจะคอนเซ็ปชวลหน่อยคือเป็นงานโฟโต้ด้วยแล้วก็งานที่เป็นส่วนของยูนิฟอร์ม So he tried to recreate that front cover image with the photos as well as the three-dimensional physical uniform. ก็ผมก็จะดูหนังสืองานศพเหล่านั้นเนี่ยแล้วก็ดูผ้าเพราะว่าต่างๆนานาแล้วก็ก๊อป So he would look through those funeral memorial books and try to copy, the pose of the person and recreate the image. จะเห็นว่าไอ้พวกเหรียญตราต่างๆนานาเนี่ยมันก็เป็นรูปแบบหนึ่งซึ่งหมายถึงว่าคือกราบให้ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นเพราะว่ายูนิฟอร์มเหล่านี้เราก็ก๊อปปี้เลยตะวันตกดีใช่ไหมพวกเหรียญตราต่างๆทีนี้คือตราบใดที่ด้านนอกมันอาจจะดูแบบว่าทันสมัยดูเป็นตะวันตกต่างๆต้องจ
แนวความเชื่อเราเองของแต่ละคนเป็นส่วนใหญ่ก็มีไม่คนพูดเรื่องราวของเขา So as you know, we copy or we derive this uniform from the West. So you would see ranks and medals and order that was decorated on the person's uniform. But somehow, as we adopt the uniform from the West, the Thai society, still have our own beliefs, like animism. And so those ranks and order and medals were replaced by subject or objects that, represent our beliefs. ทีนี้ก็ช่วงหลังๆก็ยังสนยังต้องคือจะมีคำถามตลอดเวลาเกี่ยวกับว่าทำไมประเทศไทยเนี่ยมันยังเป็นอย่างนี้คือมันแบบมีปัญหาอะไรต่างๆตลอดก็เลยสนใจอ่านเรื่องของประวัติศาสตร์ต่างๆก็มีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้คือไม่เคยเรียนเหมือนกันนะแล้วก็ไม่มีความรู้ทางเรื่องของประวัติศาสตร์มากการ Okay. So then after a while, he started having questions why Thailand is still the way we are, why it hasn't changed much. So he started looking back at history and studying about, history. งานชิ้นนี้เซอรี่นี่ก็เป็นงานที่อยู่ในหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ที่ไม่ค่อยจะมีนักเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วก็เหตุการณ์ที่ต่างไป So this work 78 is, a part of the history that happened in Thailand, which was about 10 years ago in Bangkok. มันจะมีเรื่องของความขัดแย้งระหว่างเรื่องที่เกิดขึ้นในจังหวัดภาคใต้แล้วก็เรื่องความขัดแย้งระหว่างพุทธกับมุสลิม So it talks about the conflict between the 3 southern provinces in Thailand and also the conflicts between Buddhists and Muslim who live there. For those who don't know, this incident, about 78 people, Muslim men, they died during they were transported to a camp and they were laid up, piled up in a truck. So by the time they got to the camp, they all died. So this piece is more like a memorial for them. So you can actually go inside. คืองานที่นี้ก็ให้ได้เป็นเหมือนเป็นอนุสรณ์ให้กับผู้ที่เสียชีวิต78 คนตอนนั้นนะก็เพราะฉะนั้นงานนี้ก็สามารถที่จะเดินเข้าไปข้างในได้ด้านในก็จะมีเป็นชั้นแล้วก็มีเสื้อพร้อมกับปักชื่อของผู้เสียชีวิตภาษาอาหรับ So as you can walk into the space, you see that it has these layers, and in each layer on the shelf, you can see that it's an outfit of the deceased, and it has the name of the deceased written in Arabic. ช่วงหลังก็เลยมาเริ่มสนใจในเรื่องของเรื่องสิทธิมนุษยชนมากขึ้นงานชิ้นนี้ก็คือจะอยู่ด้านหน้าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งทั้งหมดมันจะมี12 ตัวชื่อ Fast Fashion เป็นการที่ทำขึ้นมาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่ทำให้คือพวกโรงงานเย็บผ้าคนงานในโรงงานเย็บผ้าขอขึ้นราคาค่าอะไรแล้วก็ทางรัฐบาลไม่ยอมก็เลยมีการประท้วงอะไรกันมีการฟ้องเรื่องนิดหน่อยซึ่งโรงงานพวกนี้คือผลิตเสื้อผ้าอย่างที่จะเป็นซาร่าแก๊ป So recently he's been more interested in human rights, and this work was inspired by an incident in Cambodia where a factory worker asked for their salary to be raised, and so they had a protest, and then
then the authority clamped down on protests, so there was a lot of violence and injuries. แต่เสื้อพวกนี้ก็คือเป็นเสื้อ H&M หมดเลยที่ made in Cambodia แล้วก็ผมก็เอามาผสมผสานกับเสื้อยันเพราะว่ามันเป็นงาน exchange ระหว่างเขมรกับไทยนะแล้วถ้าสังเกตดูว่าเสื้อยันส่วนใหญ่เนี่ยมีภาษาขอมเขียนทั้งหมดซึ่งของจริงของไม่จริงไม่ทราบทีนี้เราก็เลยมาเขียนภาษาขอมขึ้นมาเองแต่ว่าภาษาตรงนี้คือกฎหมายเป็นเอามาจากพระราชบัญญัติแรงงานของ So the base garment was branded was H&M made in Cambodia. So to signify those factory worker and the decoration outside is actually from the protective cloth that typically was written in Khmer language. But you know the writing on those on these garments actually came from the labor laws in Cambodia. จริงๆสิ่งที่ทำก็คือว่าเอางานเอาเสื้อผ้าที่มาจาก fast fashion เนี่ยอย่างพวกของ H&M มีนูเทิลต่างๆแต่เราเอาเสื้อผ้าเหล่านั้นมา deconstruct ใหม่แล้วก็มาสร้างเป็นงานที่จะเป็นแฟชั่นกลับใหม่ทีนึง So he took something from fast fashion, the sheep clothes from the fast fashion brand, deconstructed and reconstructed with embroidery and added values to it, almost transforming fast fashion into haute couture. ตอนนี้ก็เป็นงานที่กำลังทำอยู่นะครับมี3งานด้วยกันเมื่อต้นปีที่แล้วคือก็สนใจในเรื่องของไอ้ความขัดแย้งระหว่างพุทธกับมุสลิมเนี่ยมาโดยตลอดทีนี้ก็เลยไปที่เมืองซิโตเวที่พม่าที่ชาวโรฮิงญาถูกขับไล่แล้วก็เป็นที่ที่เขาขึ้นเรือจากที่นั่นก็มาลงที่ระนองเพราะฉะนั้นงานชิ้นนี้ซีรีส์นี้มันจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางจากระหว่างสองเมือง So this is his current work that he's working on. So he went to a town in Myanmar where the Rohingya people would travel in the boat to Thailand, and so this work is really about the journey. ผมก็ไปเดินคือตอนนี้ไปหาอินสปิเรชันว่าจะทำอะไรยังไงก็เดินบนหาดทรายที่เขาขึ้นเรือก็จะเห็นว่ามันมีซากกระดูกซากถูกปลาถูกแล้วก็มีตะข่ายจับปลามีเศษแก้วมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ไอเดียมาทำงานขึ้นมาก็คือใช้วัสดุแบบนั้นน่ะคือธรรมชาติหอยใช้ขาดจับปลาแล้วก็ลูกปัดพลาสติกเศษแก้วต่างๆมาสร้างมาทำเป็นธงแต่เป็นธงชาติที่ไม่มีในความจริงแต่เป็นธงชาติที่คนเหล่านี้อาจจะอยากแสวงหาอยากจะไปอยู่ So as he was walking along the beach to search for inspiration, he found remains or objects on the beach like fish nets and seashells, and so he incorporated all those materials and recreate a flag that would represent a nation where these groups of people hope to be, maybe. อีกงานหนึ่งคือเพิ่งลงไปสามจังหวัดภาคใต้ทีนึงแล้วก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่ทุกคนพยายามจะทำก็คือว่าพยายามจะไม่พูดถึงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นมาซึ่งโดยส่วนตัวคิดว่าการที่จะเดินหน้าต่อไปเราควรที่จะต้องท
คำนึงถึงประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นทีนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่คือมันกลับกันทีนี้พอไปถึงทุกคนก็บอกว่าให้สร้างความหวังไว้ที่คนรุ่นใหม่ให้กับเด็กรุ่นใหม่พวกนี้แล้วทุกที่จะมีแบบภาพเขียวเด็กล้วนตลอด So this is also another work where he went down to the 3 southern provinces where there's conflict between the Muslim and the Buddhist, and so the problem was that people try to avoid the issue by not addressing it or by not talking about the history, but you can see that when you go there you see the children's painting, children which are the group that the people in those areas hope to create a better future for them. งานที่มาที่จะเน้นถึงในรูปแบบของการวาดเขียนของเด็ก So he created the work inspired by the style of drawing and painting of those children. ส่วนอันนี้สุดท้ายแล้วก็จะเป็นงานที่เล่าเกี่ยวกับงานอ่านอ้าวซึ่งก็มาจากผ้าปักโน้ตเล็กที่เราเห็นทั่วไปเราชนิดเป็นประมาณ3 เมตร So this final piece talks about migrant worker and situation in Thailand based on the embroidery technique, the tribal embroidery technique of Hmong people. ก็เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วงานที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะค่อนข้างที่จะมอง reference ในสิ่งที่มันมีอยู่แล้วคืองานโฟล์กปักเทคนิคการปักอะไรต่างๆซึ่งสิ่งที่ผมพยายามทำก็คือจะดูว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามันมีรากเหง้าอยู่เนี่ยเราสามารถที่จะนำพาไปได้ตรงไหนทำให้มันร่วมสมดุล So I was saying that towards the end, what I try to do is I always reference folk arts, like our roots, and see how far I can go with this particular technique and with this particular material, which is stitching. So it's as simple as that. But as a challenge, I just want to see how far I can take it. ขอบคุณอาจารย์จักรายมากนะคะค่ะก็ขอสรุปคร่าวๆนะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์จักรายที่มาทำให้พวกเราเห็นภาพแล้วก็เน้นให้พวกเราเห็นว่าตัวผลงานผ้าเนี่ยนะคะหรือtextile เนี่ยค่ะมันสามารถที่จะบรรจุข้อความหรือว่าแนวคิดที่มีบทบาทสำคัญต่อหลายๆสิ่งได้นะคะโดยที่ความจริงแล้วพื้นฐานโครงสร้างของอาจารย์เนี่ยอยู่บนพื้นฐานที่เรียบง่ายนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของเทคนิคแล้วก็ตัววัสดุนะคะที่ยืนพื้นอยู่ที่การ embroider แล้วก็การ stitching นะคะซึ่งก็มีความน่าสนใจมากค่ะที่ทำให้มันออกมามีมิติที่กว้างได้ขนาดนี้ตั้งแต่2 มิติไปสู่3 มิติทำให้เราได้เห็นว่ามันมีมิติที่แอบซ่อนอะไรอยู่ภายใต้textile ที่เราเห็นในมิติที่มักจะเห็นเป็นประจำนะคะว่าออกมาเป็นผลงานในเชิงศิลปะจักรวาลเช่นนั้นนะคะก็ต้องขอบคุณมากอาจารย์จักราย has proved that the textile can address such a strong statement and by you can see from his critic sense behind his work through the social statement and also the question behind his work about the social status and also religion and the belief and also the controversy behind it by using the very simple technique and material and such as embroidery and also stitching and the process can be also a kind of self-practice and also
awareness, which is very interesting. And thank you อาจารย์จักรกายมาก